นี้ทีมงานมาดีมีรถมาจากจังหวัดนครปฐมนะครับมาดูเจ้ามิตซูไททันนะครับคันนี้จัดทรงสวยมากเลยนะครับรถนะครับโครงสร้างเดิมนะครับน็อตไม่มีขยับเลยนะครับสีไม่เคยเคลียร์แม้แต่ชิ้นเดียวนะครับที่สำคัญนะครับจัดทรงมาสวยมากครับคันนี้ใครชอบหารถแต่งซิ่งคันนี้เลยนะครับผมแนะนำครับไม่เพียง 40,000 กว่าโลเองนะครับผมคันนี้เนี่ยลูกค้านะครับได้คุยเจรจากับทางทีมงานเราตกลงทำสัญญากันเรียบร้อยนะครับรถจะรับเข้าภายใน1 อาทิตย์นะครับผมถ้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับที่มันดีมีรถนะครับวันนี้เราพบนางฟ้าแล้วขอลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ